ลองจินตนาการถึงใครสักคนที่ดูแลสุขภาพอย่างดีครับเขาไม่แตะเหล้าเลยแม้แต่หยดเดียวในชีวิตไม่สูบบุหรี่ออกกำลังกายบ้างตามโอกาสแต่พอถึงวันตรวจสุขภาพประจำปีคุณหมอกลับบอกว่าเขามีสภาวะตับอักเสบหรือร้ายแรงกว่านั้นคือตรวจพบพังผืดในตับจนเกือบจะกลายเป็นตับแข็งเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องสมมุติที่เกิดขึ้นได้ยากนะครับแต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับคนไทยจำนวนมากในปัจจุบันจนเกิดคำถามสำคัญว่าในเมื่อเราไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปทำลายตับแล้วอะไรกันแน่ที่เข้าไปกัดกินตับเราจนพังได้ขนาดนี้เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้เราต้องมารู้จักโรงงานที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายเราก่อนครับนั่นคือตับเปรียบเสมือนศูนย์กลางการจัดการสารอาหารและของเสียที่ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงหน้าที่หลักอย่างหนึ่งของมันคือการจัดการกับพลังงานที่เรากินเข้าไปโดยเฉพาะน้ำตาลครับปกติแล้วเวลาเรากินข้าวหรือแป้งร่างกายจะย่อยจนกลายเป็นน้ำตาลที่ชื่อว่ากลูโคสซึ่งกลูโคสเนี่ยเปรียบเหมือนน้ำมันคุณภาพดีที่เซลล์ทั่วร่างกายทั้งสมองกล้ามเนื้อและหัวใจสามารถดึงไปใช้เป็นพลังงานได้ทันทีแต่ปัญหามันอยู่ที่น้ำตาลอีกชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าฟรุกโตสครับฟรุกโตสคือน้ำตาลที่ให้ความหวานจัดพบมากในน้ำอัดลมชาไข่มุกขนมหวานหรือแม้แต่ในผลไม้รสหวานจัดบางชนิดความต่างที่น่ากลัวคือเซลล์ส่วนใหญ่ในร่างกายเราไม่สามารถนำฟรุกโตสไปใช้เป็นพลังงานได้โดยตรงครับหน้าที่นี้เลยตกเป็นของตับเพียงผู้เดียว 100% เมื่อฟรุกโตสพุ่งตรงเข้าสู่ตับจะมองว่านี่คือสารแปลกปลอมที่ต้องรีบจัดการกระบวนการย่อยฟรุกโตสที่ตับนั้นแทบจะเหมือนกับการย่อยแอลกอฮอล์เลยครับคือมันจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมันอย่างรวดเร็วและง่ายดายมากลองนึกภาพว่าตับของคุณคือพนักงานคัดแยกพัสดุนะครับถ้ามีกลูโคสเข้ามาพนักงานก็จะส่งต่อไปยังบ้านต่างๆทั่วร่างกายแต่พอฟรุกโตสเข้ามาพนักงานคนนี้ไม่รู้จะส่งไปไหนเลยต้องเอาไปเก็บไว้ในโกดังหลังบ้านซึ่งโกดังที่ว่าก็คือเซลล์ตับนั่นเองครับพอมันพอกพูนขึ้นเรื่อยๆเราจะเรียกสภาวะนี้ว่าไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์หรือ NAFLD สิ่งที่น่ากลัวคือในช่วงแรกมันไม่มีอาการเจ็บปวดเลยครับเพราะตับไม่มีเส้นประสาทรับความรู้สึกเจ็บปวดอยู่ข้างในมันจะยังคงทำงานต่อไปแม้จะมีไขมันพอกอยู่จนล้นเมื่อไขมันพอกอยู่นานเข้ามันจะเริ่มส่งสัญญาณกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันเข้าใจผิดคิดว่ามีสิ่งแปลกปลอมมาโจมตีตับจึงเริ่มเกิดอาการอักเสบครับพออักเสบซ้ำแล้วซ้ำเล่าร่างกายก็จะพยายามซ่อมแซมตัวเองด้วยการสร้างเนื้อเยื่อพังผืดขึ้นมาแทนที่เซลล์ตับดีๆเปรียบเหมือนการเกิดแผลเป็นในเนื้อตับนั่นเองครับพังผืดพวกนี้แหละครับที่ทำให้ตับค่อยๆแข็งตัวขึ้นเรื่อยๆจนทำงานไม่ได้ในที่สุดนอกจากเรื่องน้ำตาลแล้วยังมีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญคือภาวะดื้ออินซูลินครับอินซูลินเปรียบเหมือนกุญแจที่คอยเปิดประตูเซลล์ให้น้ำตาลเข้าไปแต่สำหรับคนที่ชอบกินหวานจัดหรือมีน้ำหนักเกินบ่อยๆกุญแจนี้จะเริ่มฝืดเซลล์เปิดรับน้ำตาลไม่ได้น้ำตาลเลยลุ้นอยู่ในกระแสเลือดตับเลยต้องรับภาระหนักในการเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินเหล่านั้นให้กลายเป็นไขมันพอกตัวเองไว้อีกชั้นหนึ่งนี่คือเหตุผลว่าทำไมคนที่ไม่ดื่มเหล้าเลยแต่ชอบทานหวานจัดหรือมีภาวะอ้วนลงพุงถึงมีความเสี่ยงต่อโรคตับแข็งไม่ต่างจากคนที่ดื่มเหล้าหนักๆเลยครับเรามักจะเข้าใจว่าคนอ้วนเท่านั้นที่มีไขมันพอกตับแต่ในความเป็นจริงคนผอมบางคนที่ดูสุขภาพดีจากภายนอกแต่ชอบดื่มน้ำหวานหรือกินขนมจุบจิบตลอดวันก็อาจมีไขมันพอกอยู่ในตับจนอักเสบได้เหมือนกันครับเพราะตับไม่ได้สนใจว่าตัวคุณจะเล็กหรือใหญ่มันสนใจแค่ว่าปริมาณน้ำตาลที่ถาโถมเข้ามานั้นมันจัดการไหวหรือเปล่าแล้วคุณล่ะครับวันนี้คุณให้ตับของคุณทำงานหนักเกินไปกับการจัดการความหวานบ้างหรือเปล่าในขณะที่พาร์ทแรกเราคุยกันเรื่องอาหารการกินที่เป็นเหมือนการทำลายตับจากภายในอย่างช้าๆแต่พาร์ทนี้เราจะมาพูดถึงแขกไม่ได้รับเชิญที่ไม่ได้เดินเข้าทางปากเพียงอย่างเดียวแต่มันแฝงตัวเข้ามาในระบบเลือดและอยู่กับเราไปนานนับ10 ปีโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับนั่นคือไวรัสตับอักเสบโดยเฉพาะชนิด B และ C ซึ่งเป็นสาเหตุอันดับต้นๆของโรคมะเร็งตับในคนที่ไม่ดื่มเหล้าเลยลองเปรียบเทียบตับของเราเป็นบ้านหลังใหญ่นะครับ
ไวรัสตับอักเสบก็เหมือนกับมอดหรือปลวกที่แอบเข้ามาอาศัยอยู่ในโครงสร้างบ้านในช่วงแรกคุณจะไม่มีวันรู้เลยว่าพวกมันอยู่เพราะพวกมันไม่ได้เข้ามาทำลายข้าวของโชงช่างแต่มันจะค่อยๆกัดกินเซลล์ตับไปทีละนิดเพื่อใช้เป็นที่แพร่พันธุ์โดยที่ตัวเราเองอาจจะมีแค่อาการเพลียๆนิดหน่อยหรือบางคนไม่มีอาการเลยนานเป็น10-20 ปีจนกระทั่งวันที่โครงสร้างบ้านเริ่มสุดนั่นแหละครับเราถึงจะรู้ตัวไวรัสตับอักเสบ B เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวคนไทยมากครับในสมัยก่อนเรายังไม่มีวัคซีนป้องกันแพร่หลายเหมือนทุกวันนี้หลายคนติดเชื้อมาจากแม่สู่ลูกตั้งแต่แรกเกิดหรือติดจากการรับเลือดและการใช้ของมีคมร่วมกันในอดีตเมื่อเชื้อไวรัสเข้าไปอยู่ในเซลล์ตับแล้วระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราจะพยายามเข้าไปกำจัดไวรัสครับแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับในกระบวนการที่เม็ดเลือดขาวพยายามจะฆ่าไวรัสมันดันไปทำลายเซลล์ตับดีๆรอบข้างไปด้วยเหมือนกับการที่เราพยายามจะกำจัดปลวกด้วยการเผาผนังบ้านทิ้งนั่นแหละครับผลที่ตามมาคือการอักเสบเรื้อรังครับเมื่อตับอักเสบต่อเนื่องยาวนานร่างกายจะรีบสร้างพังผืดขึ้นมาซ่อมแซมซึ่งเราคุยกันไปแล้วว่าพังผืดคือต้นเหตุของตับแข็งแต่ความร้ายกาจของไวรัสเหล่านี้ยังไม่หมดแค่นั้นครับไวรัสตับอักเสบ B และ C มีความสามารถในการเข้าไปเปลี่ยนแปลงรหัสพันธุกรรมหรือ DNA ในเซลล์ตับของเราด้วยเมื่อ DNA ถูกรบกวนเซลล์ที่เกิดขึ้นใหม่จึงมีโอกาสผิดเพี้ยนไปจนกลายเป็นเซลล์มะเร็งได้ในที่สุดแม้ว่าคนนั้นจะไม่มีภาวะตับแข็งก่อนเลยก็ตามนอกจากไวรัสแล้วยังมีปัจจัยที่คนไทยมักมองข้ามไปนั่นคือเรื่องของภูมิต้านทานทำลายตับตัวเองหรือโรคแพ้ภูมิตัวเองที่ส่งผลต่อตับครับเรื่องนี้เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่รวนจนจำไม่ได้ว่าอันไหนคือเซลล์ของเราอันไหนคือสิ่งแปลกปลอมมันเลยหันกลับมาโจมตีท่อน้ำดีหรือเนื้อตับของตัวเองจนพังพินาศนี่คือเหตุผลว่าทำไมในบางคนต่อให้ไม่ดื่มเหล้าและตรวจไม่พบไวรัสแต่ตับก็ยังอักเสบไม่หยุดสิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือตับเป็นอวัยวะที่มีพลังสำรองมหาศาลครับมันสามารถทำงานปกติได้แม้เนื้อตับจะเสียไปเกินครึ่งดังนั้นการเจาะเลือดเพื่อดูค่าเอนไซม์ตับเพียงอย่างเดียวบางครั้งอาจจะหลอกตาเราได้ครับในบางระยะของการติดเชื้อไวรัสเรื้อรังค่าตับอาจจะดูปกติมากจนเราชะล่าใจแต่ข้างในอาจจะเริ่มมีพังผืดเกาะหนาเป็นใยแมงมุมไปแล้วการตรวจสุขภาพที่ลึกกว่าเดิมเช่นการตรวจหาเชื้อไวรัสโดยเฉพาะหรือการทำอัลตราซาวด์ตับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนที่ไม่ดื่มเหล้าแต่ต้องการความมั่นใจจริงๆเรื่องของไวรัสและการอักเสบเงียบๆนี้สอนให้เรารู้ว่าร่างกายของเราไม่ได้พังเพราะสิ่งที่เราทำเห็นเสมอไปแต่มันอาจจะพังเพราะสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามีอยู่ด้วยซ้ำคุณเคยลองเช็คดูบ้างไหมครับว่าร่างกายของคุณเคยได้รับวัคซีนป้องกันไวรัสเหล่านี้มาหรือยังหรือเคยมีใครในครอบครัวที่มีประวัติเกี่ยวกับโรคตับบ้างไหมเพราะบางครั้งการรู้ตัวเร็วเพียงนิดเดียวอาจจะเปลี่ยนจุดจบของเรื่องนี้ไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายที่จะมาเจาะลึกภัยใกล้ตัวที่สุดนั่นคือสิ่งที่อยู่ในจานอาหารของเราทุกวันครับนอกเหนือจากน้ำตาลและไวรัสแล้วยังมีสารพิษชนิดหนึ่งที่รุนแรงจนสามารถทำให้คนสุขภาพดีกลายเป็นมะเร็งตับได้สารนั้นชื่อว่าอะฟลาท็อกซินครับอะฟลาท็อกซินคือสารพิษที่สร้างจากเชื้อราที่ชื่อว่า Aspergillus ซึ่งชอบเติบโตในที่อับชื้นของกินใกล้ตัวเราที่พบบ่อยที่สุดคือถั่วลิสงคั่วที่ทิ้งไว้นานๆพริกป่นกระเทียมข้าวโพดหรือแม้แต่ธัญพืชแห้งต่างๆความน่ากลัวของสารพิษนี้คือมันทนความร้อนได้สูงมากครับการต้มหรือปรุงสุกปกติไม่สามารถทำลายมันได้เลยเมื่อเรากินเข้าไปสารนี้จะมุ่งตรงไปที่ตับและเข้าไปโจมตี DNA ของเซลล์ตับโดยตรงทำให้เกิดการกลายพันธุ์ที่นำไปสู่มะเร็งได้เร็วขึ้นหลายเท่าโดยเฉพาะถ้าใครมีเชื้อไวรัสตับอักเสบ B อยู่ในตัวอยู่แล้วแล้วยังได้รับสารอะฟลาท็อกซินเข้าไปอีกความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งตับจะพุ่งสูงขึ้นกว่าคนปกติถึง60 เท่าเลยครับทีนี้ถามว่าเราจะปกป้องตับจากกับดักเหล่านี้ได้อย่างไรข่าวดีที่ผมอยากบอกทุกคนก็คือตับเป็นอวัยวะที่น่าทึ่งที่สุดในแง่ของการฟื้นตัวเองครับถ้าเราตรวจเจอความผิดปกติในระยะที่ยังมีแค่ไขมันพอกหรือมีการอักเสบเพียงเล็กน้อยตับสามารถกู้คืนกลับมาให้เกือบสมบูรณ์ได้ 100% เพียงแค่เราส่งมอบวัตถุดิบที่ถูกต้องให้เขาครับรหัสกู้คืนตับข้อแรกคือการลดภาระงานครับการลดปริมาณน้ำตาลฟรุกโตสและแป้งขัดขาวจะช่วยให้ตับไม่ต้องคอยเปลี่ยนน้ำตาลเป็นไขมันพอกตัวเองเมื่อระดับอินซูลินในร่างกายกลับมาเป็นปกติ
ตับจะเริ่มดึงเอาไขมันที่สะสมไว้ออกมาใช้เป็นพลังงานได้เองตามธรรมชาติรหัสข้อที่ 2 คือการระวังสารพิษสะสมพยายามเลือกทานอาหารที่สดใหม่เลี่ยงอาหารแห้งที่เก็บไว้นานเกินไปหรือถ้าจะกินถั่วควรเลือกที่คั่วใหม่ๆและสังเกตสปอร์ของราสีดำหรือสีขาวให้ดีครับรหัสข้อที่ 3 คือการตรวจเช็คเชิงรุกครับอย่ารอให้ตัวเหลืองตาเหลืองเพราะนั่นคือสัญญาณที่ตับพังไปเกิน 80% แล้วการตรวจสุขภาพประจำปีควรเพิ่มการตรวจหาไวรัสตับอักเสบ B และ C อย่างน้อยสักครั้งในชีวิตและถ้าเป็นไปได้การทำอัลตราซาวด์หรือการตรวจไฟโบสแกนจะช่วยให้เราเห็นความหนาแน่นของพังผืดในตับได้ชัดเจนกว่าการเจาะเลือดปกติมากครับสุดท้ายนี้ตับไม่เคยบ่นว่ามันเหนื่อยแต่มันจะทำงานเงียบๆจนกว่าวินาทีสุดท้ายที่คุณใช้งานมันได้การที่เราไม่ได้ดื่มเหล้าไม่ได้หมายความว่าตับเราจะปลอดภัยแบบ 100%แต่มันคือการที่เราลดหนึ่งปัจจัยเสี่ยงไปเท่านั้นยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมายที่เราต้องคอยเป็นหูเป็นตาแทนตับของเราการดูแลตับไม่ใช่เรื่องของการกินอาหารเสริมราคาแพงครับแต่มันคือการเข้าใจว่าตับต้องการอะไรและตับเกลียดอะไรเพื่อให้โรงงานแห่งนี้อยู่คู่กับร่างกายเราไปอย่างยาวนานและแข็งแรงที่สุดครับถ้าคุณสนใจเรื่องสุขภาพที่อธิบายแบบเห็นภาพและมีเหตุผลแบบนี้ฝากกด subscribe ช่องไขรหัสร่างมนุษย์ไว้ได้เลยนะครับแล้วถ้าใครมีความกังวลหรืออยากให้ผมลองไปเจาะลึกเรื่องอะไรเกี่ยวกับอวัยวะส่วนไหนเป็นพิเศษสามารถลองคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยครับผมจะคอยอ่านและนำมาเล่าให้ฟังในครั้งต่อๆไปครับ